This is Wat Pa Klang Thung. It is a remarkable and rare example of Mon architecture and temple mural art that dates back to the early 19th century. What you now see inside this ordination hall is only a portion of its original features, which through the years have been eroded by time, pollution, and acts of nature. Only a major conservation effort over the past year has saved the structure and its paintings from certain destruction. The latest act of nature to afflict this temple was the Great Flood of 2011 in Thailand. Pathum Thani province, where Wat Pa Klang Thung is located, was one of the very worst hit areas by floodwaters. The temple grounds, in fact, are not far from the Chao Phraya River, whose banks overflowed in that year and left much of central Thailand and the Bangkok area underwater for months. In the aftermath of the flood, SEAMEO SPAFA targeted Wat Pa Klang Thung for one of their major conservation and stabilization efforts. After talking with Mon community leaders, whose ancestors migrated from Lower Myanmar more than 2 centuries ago, religious authorities, and experts in the field of conservation, on June 1st, 2012, SEAMEO SPAFA, in cooperation with the Prince Claus Fund, launched a major effort to bring a constellation of experts and concerned citizens together to protect the temple's former ordination hall. The ordination hall at Wat Pa Klang Thung is over 190 years old and was built during the reign of King Rama II. It exhibits the late Ayutthaya period architectural style while incorporating influences from Mon culture and ways of artistic expression. Wat Pa Klang Thungเนี่ยผมเห็นว่ามีจิตรกรรมฝาผนังอยู่เก่าแก่นะแล้วก็ดูจะเหมือนกับถูกทอดทิ้งอ่ะจะเทียบกับวัดข้างๆนะอย่างวัดเจตวงศ์อะไรเนี่ยศิลปากรก็ไปบูรณะไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เลยเสนอวัดป่ากลางทุ่งไปสำหรับเรื่องความรู้สึกที่เห็นภาพที่วัดนี้นะครับก็ถือว่าได้เจองานฝีมือช่างชั้นครูรุ่นเก่าซึ่งท่านแสดงให้เห็นถึงพลังความคิดความสร้างสรรค์หรือความสามารถเพราะว่ารูปแบบของงานที่วางเป็นองค์ประกอบภาพ repetition ซ้ำๆกันไปตลอดรอบโบสถ์เนี้ยท่านใช้ลูกเล่นเชิงช่างในการทำสีเช่นที่ผ้าทิพย์เช่นที่แบ็กกราวด์เช่นที่ดอกไม้ร่วงเช่นที่เทพชุมนุมทีนี้เรื่องความงามอีกอย่างหนึ่งที่ครูช่างรุ่นเก่าทำและเรารู้สึกประทับใจคือการเขียนฟรีแฮนด์คือสเตรทไลน์ตั้งแต่ว่ามือท่านแม่นท่านก็ลากเลยแล้วก็ตัดเส้นเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าทิพย์ไม่ว่าจะเป็นที่จีวรที่สังฆติแม้กระทั่งที่ใบหน้าเรื่องใบหน้านี้เรื่องสำคัญครับแม้พื้นที่แคบน่าจะประมาณ1.80 เมตรเกือบ2 เมตรนี่นะครับกว้างยาวใกล้ๆกันเนี้ยเขากลับบรรจุเรื่องราวทั้งปราสาทราชวังทั้งทะเลท้องน้ำเรื่องราวราชรถพื้นดินอะไรแลนด์สเคปนะครบหมดเลยอันนี้เรื่องตัดเส้นทองเครื่องทรงเนี่ยผมดูแล้วฝีมือช่างชั้นครูแล้วก็ใช้ผู้กันหูหนูเขียนตัดเส้นหน้าตาคนเล็กๆอะไรเนี่ยแต่นี่เก่ายังมีคุณค่าแล้วก็บอกถึงเรื่องความสามารถของคนรุ่นเก่าไม่มีพัดลมไม่มีไฟฟ้าไม่มีอาหารการกินดีๆแบบทุกวันนี้อาจจะนุ่งสรง นั่งร้านอาจจะขันชนะเป็นไม้ไผ่อาจจะสูบไปจากอาศัยข้าววัดเช้ากลางวัน
เย็นอาจจะปิ้งปลาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขายังสร้างงานได้ขนาดนี้ ก็มีอยู่หลายวัดนะครับที่เจอปัญหาน้ำท่วมเนี่ยแต่วัดนี้ก็เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของชาวมอญแถวปทุมธานีอยู่ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับซึ่งอาจจะย้อนไปถึงสมัยอยุธยาหรืออย่างน้อยก็สมัยรัชกาลที่3นะแล้วก็มีรูปแบบสถาปัตยกรรมของโบสถ์นะครับมีลักษณะเป็นแบบอยุธยาแบบมอญนะที่จริงมันก็เสียหายมานานแล้วเพราะฉะนั้นจิตรกรรมที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะสักแค่ 30-40% นะครับของวัดแต่เราก็พยายามจะรักษาส่วนที่เหลือแล้วก็คือเราก็อยากจะใช้เป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์ด้วยนะครับคือเราจะพยายามอนุรักษ์ตามขั้นตอนที่เป็นสากลนะ For almost 2 centuries, this ordination hall has played an important part in the life of the local community. But for the last 10 years, it has been closed to the public and replaced by a new and bigger ordination hall. The restoration efforts, therefore, generated a certain degree of interest on the part of the local people who remembered it from the years past, during their childhood or their parents' times, but who had not seen its interior recently. Others could remember even further back. ก็มีสวนเป็นสวนมะพร้าวกับสวนมะม่วงส่วนใหญ่แล้วออกไปก็เป็นป่าเล็กๆหนทางรกร้างก็ส่วนใหญ่เป็นมอญนะมีประมาณ70 หลังบางปีก็มีจำพรรษา3 รูปบางปีมีรูปเดียวก็อย่างนี้เราเห็นนะครับอย่างเงี้ยไม่ได้ลบล้างไปไหนเดิมๆมันเนี่ยพื้นเดิมๆฝาเดิมคือก่อนยังเราจับได้แล้วก็ภาพนะมองแล้วรู้ว่าภาพนี้เขาหมายความทำอะไรกันนี่รู้น้ำท่วมเยอะก็แนวคราดยังมีในโบสถ์ที่ท่วมขนาดนี้ขอบหน้าต่าง The ordination hall, then, is an important part of Mon heritage in Pathum Thani. On June 13, 2012, Dr. Mong Ratchawang Rujia Abakorn conducted a ceremony marking the formal beginning of the project at the Wat. Included were ceremonial blessings from monks, as well as commentary from senior monks, local dignitaries, and residents. At this point, our film team finally got its first glimpse of the damage the flood and the passing of time had worked upon the interior of the hall. A documentation team was brought in from Chiang Mai University to record still photographs and pictures detailing the status of the temple art. At the same time, conservation experts from Silpakorn University and a special team of fine arts technical conservation specialists led a scientific assessment of the building's structural integrity and its contents.ก็ในส่วนนี้ที่จะเข้ามาทำก็คือมาทำเป็น documentation เป็นเรื่องของการทำ condition assessment นะคะก็คือการประเมินและบันทึกความเสียหายของจิตรกรรมฝาผนังที่ในโบสถ์นี้นะคะหนึ่งก็คือเก็บเป็นบันทึกหลักฐานเอาไว้เพื่อที่ว่าหลังจากที่ดำเนินการซ่อมแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ
กับภาพกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเป็นด็อกิเมนต์ที่ก่อนการบูรณะนะคะแล้วทีแล้วก็จะมีการเป็นด็อกิเมนต์หลังการบูรณะอีกครั้งหนึ่งเช่นบันทึกสภาพการเสียหายเช่นมีรอยแคร็กไหมมีการหลุดร่อนมีการเนี่ยอย่างอันนี้คือหายหมดแล้วอย่างนี้นะคะก็จะบันทึกว่าตรงส่วนนี้คือภาพหายไปแล้วนะที่บางส่วนอาจจะมีการซ่อมบูรณะเช่นเขามันจะเห็นร่องรอยของการบูรณะก่อนนี้เป็นการบูรณะก่อนหน้าถึงอันนี้นะคะก็จะบันทึกไว้อย่างนี้ค่ะ A documentary film crew from Mahidol University International College recorded their actions and followed their subsequent work for almost 1 year. The first thing the conservation effort undertook to do was a thorough and careful cleaning of the interior of the ordination hall. การเริ่มดำเนินการก็คือจะทำความสะอาดคราบฝุ่นละอองเหล่านั้นจะเป็นพวกอะไรยักษ์ใหญ่นะฮะพวกฝุ่นละอองที่มาทำให้ชั้นสีเนี่ยมันค่อนข้างมัวอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการใช้แปรงขนกระต่ายแล้วก็อาจจะมีการใช้กระดาษสาที่มีความชื้นนะฮะแล้วก็ซับนะแปะเป็นบนชั้นสีเนี่ยนะฮะให้ชั้นสีเนี่ยมันมีกระดาษสาเป็นตัวความชื้นกระดาษสาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการที่ทำให้ความชื้นเนี่ยไปแนบกับผนังแล้วก็ฝุ่นละอองเนี่ยมันก็จะติดกระดาษสาออกมานะฮะใช้สำลีพันไปไม้ไม่ใช้คำว่าเช็ดนะใช้คำว่าซับนะซับเอาฝุ่นละอองออกมาก็ค่อยทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆครั้งนะฮะ Because the interior was in such a fragile condition, this cleaning itself ran the risk of damaging the paintings. The team, therefore, had to work meticulously yet urgently to stabilize and protect what was already there. The ordination hall itself is not that large, but gaining access to all the paintings was nonetheless a difficult process and required extensive scaffolding and working in tight quarters. And because the greatest damage was to the lower part of the hall, most of the extensive stabilization efforts targeted the areas where paintings remained intact. This situation meant the conservation team worked from the midpoint of the wall upwards and back towards the rear wall. The rear wall of the hall is one of its most important features because it contains the best preserved of all the remaining paintings. It is also the most difficult part of the structure to gain access because it is fronted by a raised platform whose deterioration also required stabilization. The front part of the hall, meanwhile, suffered the most extensive damage. Not only because of the flooding, but also because of extensive roof leaks and the fact that animals had taken roost beneath the roof and right above the ceiling. After cleaning, the specialists then started the assessment of the interior's salt absorption through the collection of samples from every part of the interior. As is evident, this process too was time-consuming and required enormous patience and a very steady hand.
Conditions, moreover, were challenging. Many days were hot and humid, with very little relief for the fine arts specialists on hand. And the humidity, especially, contributed to the difficulty of cleaning and stabilizing the hall. While all of this activity was occurring inside, residents of the area frequently stopped by to take a look at the project and its rate of progress. Some residents were anxious to know if it was going to be repainted with new pictures. Only now are many of them becoming aware of the historical value of the hall and its contents. This is one of the most important benefits of this project. Bridging the understanding between the people of Pathum Thani, the conservationists, and international agencies involved in supporting cultural conservation, such as the Prince Claus Fund. The last stage of the cleanup process was to seal and protect the now stabilized paintings. เพราะนั้นเมื่อทำความสะอาดฝุ่นละอองออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องทำยังไงล่ะให้ชั้นสีที่มันโป่งมันพองแล้วมันจะหลุดร่วงเนี่ยให้มันแข็งแรงกับติดขึ้นไปนะฮะเราก็มีวิธีการในเรื่องของการใช้กาวนะเราใช้ในตรงนี้ก็คือเราใช้กาวพาราลอยด์ B72 นะฮะกาวพาราลอยด์ B72 ก็มีคุณสมบัติในเรื่องของมีความเหนียวทำให้สามารถยึดติดชั้นสีกับชั้นปูนเนี่ยให้ติดกันได้นะฮะและมีคุณสมบัติในเรื่องใสไม่มีสี This cleaning process lasted for several months, and the film team was there to document it intermittently. But the film team also took advantage of this passage of time to interview Mon experts and community leaders, as well as individuals associated with local government cultural preservation effort, including those at Pathum Thani's old city hall, which has been converted into a museum. ขณะนี้เราก็ได้ทำเครือข่ายก็เครือข่ายของสถาบันการศึกษาต่างๆนะฮะเราใช้ชื่อว่าเครือข่ายเป้าระวังทางวัฒนธรรมนะคะเครือข่ายเหล่านี้เราก็จะปลูกฝังจิตสำนึกของเด็กให้ตระหนักถึงความสำคัญนะฮะของการช่วยกันอนุรักษ์รักษาโบราณสถานนะฮะและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆค่ะ During the cleaning process, one of the scientific teams took samples of the pulp paper after the cleaning process and ran an analysis of the salt content present in the structure. ก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับทางสปาฟ่านะคะแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของการวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิเคราะห์เกลือที่ดูดซับมานะคะโดยใช้กระดาษสานะคะดูดซับจากผนังของโบสถ์วัดป่ากลางทุ่งนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เราทราบว่าปริมาณเกลือที่ถูกดูดซับบนผนังของโบสถ์เนี่ยมันมาจากการที่โบสถ์เนี่ยถูกน้ำท่วมนะคะซึ่งจากการศึกษาค้นคว้าเนี่ยเพราะว่าเกลือที่ไปเกิดการ deposit บนผนังเนี่ยมันมีผลต่อการที่เจ้าตัวเนื้อวัสดุของผนังเนี่ยจะมีการแตกร้าวมีการเสื่อมสภาพทีนี้ในกระบวนการดูดซับเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบนะคะว่ามันมีประสิทธิภาพในการดูดซับยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาปกตินะคะว่าปริมาณการดูดซับเนี่ยมันมากมันน้อยยังไงแล้วมีประสิทธิภาพยังไงแล้วในระยะต่างๆของการดูดซับเนี่ยเกลือมันมีความแตกต่างกันยังไงปริมาณเกลือมีความแตกต่างยังไงซึ่งอันนี้ต้องอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นแรกเลยเราก็ต้องเอาเกลือออกมาจากกระดาษที่ดูดซับให้ได้นะคะซึ่งวิธีการก็คือเขาเรียกกระบวนการextraction นะคะการแยกนะคะเกลือออกมาจากกระดาษซึ่งเกลือที่เราแยกออกมาเนี่ยวิธีการก็คือเราเอามาละลายน้ำก็คือใช้การสเตอร์การคนนะคะแล้วก็ต้องมีการทำซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าเกลือมันออกมาหมดจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเกลือที่ละลายมาในน้ำเนี่ยก็จะถูกวิเคราะห์ด้วยเทคนิคต่างๆนะตั้งแต่อันแรกคือการวัดการนำไฟฟ้านะโดยเรามีเครื่องมือที่เรียกว่า conductometer นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาวิเคราะห์ว่าไอชนิดของไอออนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งจะสื่อไปถึงชนิดของเกลือนะคะที่อยู่ในกระดาษที่ถูกดูดซับออกมา
ซึ่งในการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคที่เอากระดาษมาทำเนี่ยนะคะที่ยังไม่ extract เนี่ยก็จะมี IR infrared spectrophotometry ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูจากสเปกตรัมนี้นะคะก็จะปรากฏพิษบริเวณ 1,600 ซึ่งก็พอจะทำนายได้ว่ามันควรจะมีเกลือคาร์บอเนตอยู่ในส่วนตัวนะคะที่เป็นนักเคมีเนี่ยไม่เคยคิดว่าเคมีมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับโบราณสถานมากขนาดนี้รู้สึกว่าโอ้เปิดโลกทัศน์ตัวเองนะคะที่ยิ่งใหญ่พอสมควรประทับใจเลยเยอะนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ออกไปฟิลจริงๆโอ้เป็นสถานที่จริงเป็นอะไรที่มี impact กับสังคมจริงๆโอ้ยถ้าเราทำพลาดเนาะมันก็จะมีผลต่อสังคมค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ดูมี impact มากขึ้นนี่เป็นความประทับใจจริงๆแล้วรู้สึกว่าไอความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ดูมีประโยชน์กับโลกมนุษย์พอสมควรนะประเทศไทยในกรณีของวัฒนธรรมโบราณสถานเรายังต้องการนักวิทยาศาสตร์เราต้องการนักเคมีรวมทั้งทุกสาขาจริงๆแล้วนะคะทางด้านวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องเยอะมาก Simultaneously, fine arts conservation specialists continued the stabilization efforts. Included in this part of the project was detail work that highlighted the cleaned paintings. Some 6 months into the project, efforts were obviously beginning to pay off. The transformation of the hall was dramatic. It went from being an abandoned and almost forgotten piece of cultural history to a once again sparkling tribute to the people, all those generations in the past, and their descendants who constructed and maintained it. Finally, towards the end of March and beginning of April, conservation efforts came to a close. Through the dedication of a team of multidisciplinary experts, the Ordination Hall was put into a condition that restored its place of importance. Both the community of monks at the temple and the wider community of local residents can now observe and reflect upon its artistry for decades to come. Or until the next conservation and stabilization effort becomes necessary. For that is a fact of life in dealing with Thailand's fine arts heritage. All buildings and artifacts succumb to the passage of time. Preserving the relics of the past, especially in a tropical climate that enhances some rates of erosion and decay, will always be a series of battles in a war that must eventually be lost. Time wins in the end. In the meantime, however, projects such as this play an important role in providing a direct link to the history and heritage of the Thai peoples of the past and their descendants living today. This and similar type projects, in fact, are important to the future study and preservation of fine arts and cultural history throughout Thailand and all Southeast Asia. All these countries face rapid modernization, where many remnants of the past are quickly disappearing.
ก่อนนี้เราอาจจะบอกว่าความชำรุดเหล่านี้มันเกิดมาแล้วมันก็ต้องจากไปอะไรเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเหมือนหมอนะฮะเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยเราชะลอได้ไหมชะลอให้ความชำรุดเหล่านี้เนี่ยให้เขาคงอยู่นะฮะเพราะว่าที่บอกว่าศิลปะยาวชีวิตสั้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีนักอนุรักษ์หลายๆรุ่นที่จะทำงานกันไปนะฮะนั้นก็เลยในเรื่องหลักการของอนุรักษ์แล้วเนี่ยนะฮะสมบัติวัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นของโลกนะฮะมีความสำคัญเป็นของระดับโลกเนี่ยมันจะทำให้คุณค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันควรจะรักษาและรักษาอย่างไรที่เป็นการรักษาคุณค่าไม่ใช่ความหมายว่าขอให้ได้ทำแล้วทำให้เหมือนทำมากไปมันก็เป็นการทำลายนะฮะไม่ได้ทำเลยโดยธรรมชาติมันก็มาชำรุดเสียหายมันก็เป็นการทำลายเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอนุรักษ์เนี่ยความว่าพอดีเนี่ยไม่มากไม่น้อยแล้วให้มันคงคุณค่าของเดิมให้มากที่สุดนะฮะตำแหน่งเดิมวัสดุเดิมแหล่งเดิมมันก็จะมีคุณค่าสูงสุดได้ It is one thing to lose touch with the past because of time and the effects of nature. It is something else to lose contact with tradition because of mere forgetfulness. เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งแล้วที่เขามาอนุรักษ์ไว้เพราะว่าในหลวงท่านตรัสว่าแม้เพียงอิฐเก่าแผ่นเดียวก็มีค่าบอกถึงความเป็นอยุธยาเป็นอะไรเนี้ยภาพเขียนที่เหลือแม้เพียงฝ่ามือบอกได้ถึงภาษาราชวังเขามีค่าเหมือนกันโบสถ์เล็กขนาดนี้ท่านยังสร้างงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราทำโบสถ์ใหญ่ซึ่งมีมูลค่าหลายสิบล้านปัจจุบันทำไมเราไปทำงานง่ายๆหรือว่าถูกๆอะไรงั้นน่าจะให้มั่งคั่งอลังการแบบอย่างนี้ผมเข้าใจว่าช่างคนนี้อาจจะมาจากวังหลวงครับช่างท้องถิ่นทำแบบนี้ไม่ได้ If this project proves one thing, it is that dedicated experts, local communities, and international preservation agencies can work to make the images and artifacts of the past important to the people of today.